สวัสดีครับพี่น้องหัวกันคือเก่าครับมื้อนี้เก็บเห็ดครับมาไต่เห็ดครับนะครับมาเก็บเห็ดขาวคือเก่าครับครับเห็ดขาวครับมาถึงการเก็บไปก่อนครับมื้อนี้นะครับมีแต่ดอกใหญ่ครับนะครับนะครับหมูหวานมามีคนเก็บก่อนครับบ่ได้เลยหมูหวานครับนี่ครับมีดอกนึงครับนี่ครับเห็ดนะครับดอกงามนะครับครับมาเลยครับนี่ครับพี่น้องพี่ขาวนะครับลายครับกำลังคนเก็บก่อนครับมาเก็บกันเลยครับ